สวัสดีครับหมายธรรมชาติเหมือนเดิมครับกับเหยื่อที่ใช้ลองซะเพราะว่าเรามาลองไว้ครั้งนี้ก็ครั้งที่4แล้วครับครั้งที่4แล้วกับหัวเชื้อที่เรายังมีขายอยู่ประจำเลยก็คือไส้เดือนแดงนะครับไส้เดือนผงหัวเชื้อปลานิลเข้มข้นเดี๋ยวเราจะผสมลงไปในเหยื่อของลองซะอีกรอบหนึ่งเข้มข้นครับเป็นไงรอติดตามผลงานครับเช้านี้กับบรรยากาศธรรมชาตินี่คือบรรยากาศไม้ใบหญ้าต้นไม้เป็นหนองสาธารณะครับเดี๋ยวดีผู้สนับสนุนหลักของเราลองซะลองแล้วท่านจะติดใจติดตามชมผลงานครับผมมาชาติอีกแล้วครับธรรมชาติครับมาอีกแล้วธรรมชาติธรรมชาติถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องนโมด้วยนะครับน้องไม่ได้มาครับวันนี้เรียนพิเศษเปิดเทอมแล้ววันที่17นี้ครับหมายธรรมชาติเดี๋ยวดูผลงานตอนกลับนะครับผมนี่ก็มีสายยาวอยู่ข้างมี4 คันสายยาวแล้วก็ลง2 คันครับคันเลี้ยวกับคันสติวอายุมองไม่พอหน้าไหม
คนงานครับก่อนจะกลับมาดีไซส์โบกกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมจะมาแล้วครับ